สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนผมชื่อเด็กชายณัฐ ชนพงษ์ นามสกุล อุบุญวันวันนี้ผมจะออกมาเล่านิทานสั้นๆเรื่องลูกแพะทั้ง7กับหมาป่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระท่อมเล็กๆที่มีแม่แพะ1 ตัวกับลูกๆทั้ง7อยู่แม่แพะรักลูกของมันมากแต่ข้างๆบ้านนั้นมีหมาป่าที่เจ้าเล่ห์มากมันคอยที่จะจับลูกแพะกินให้หมดทุกตัววันหนึ่งแม่แพะจะออกไปจากตลาดมันพูดกับลูกแพะทั้ง7ว่าฟังนะลูกๆแม่จะออกไปจากตลาดระวังหมาป่าให้ดีนะถ้ามีเสียงแหบห้างกรงเล็บที่แหลมคมและเท้าที่สีดำอย่าเปิดประตูให้มันนะลูกแพะพูดว่าได้ครับแม่เมื่อแม่แพะออกไปได้ไม่นานหมาป่าก็เลยออกมาแล้วเคาะประตูและเรียกเสียงแม่แพะแล้วพูดว่าเด็กเปิดประตูหน่อยสินี่แม่เองแม่เอาของจากตลาดมาฝากลูกๆด้วยสักครู่เด็กๆก็กำลังจะเปิดประตูแต่ว่าเสียงมาดูจะผิดเพี้ยนไปจากแม่แพะลูกแพะเลยไม่เปิดประตูให้หมาป่าจึงไปที่ร้านค้าและซื้อช็อกสีขาวมาแท่งหนึ่งพอกินแล้วมันก็เลยกลับไปที่บ้านลูกแพะและเรียกเสียงแม่แพะอีกรอบเด็กแม่กลับมาแล้วทีนี้เสียงเหมือนมากจนลูกแพะทั้ง7จะไปเปิดประตูแต่ว่าหมาป่าดันเผลอวางเท้าสอดเข้าใต้ประตูลูกแพะเห็นว่ามันเป็นเท้าสีดำจึงไม่เปิดประตูให้หมาป่าผิดหวังจึงไปที่โรงสีและเอาขาจุ่มไปในแป้งพอกลับมาบ้านลูกแพะมันก็พูดว่าเด็กแม่กลับมาแล้วลูกแพะตัวหนึ่งพูดว่าสอดเท้าให้พวกเราดูหน่อยเราจะได้รู้ว่าเป็นแม่ของเราจริงหรือเปล่าหมาป่าสอดเท้าเข้าไปลูกแพะเห็นว่าเป็นเท้าสีขาวแต่มีเล็บที่แหลมคมมันจึงไม่เปิดประตูให้หมาป่าผิดหวังและกลับไปที่บ้านมันและตัดเล็บของมันจนไม่แหลมแล้วมันก็กลับมาที่บ้านของลูกแพะมันเลี้ยงเสียงแม่แพะแล้วพูดว่าเด็กแม่กลับมาแล้วลูกแพะจึงเปิดประตูแต่ว่ากลับเป็นหมาป่ามันจึงหาที่ซ่อนตัวแรกซ่อนใต้เตียงตัวที่2ซ่อนใต้โต๊ะตัวที่3ซ่อนใต้กะละมังตัวที่4ซ่อนในเตาอบตัวที่5ซ่อนในตู้เสื้อผ้าตัวที่6ซ่อนหลังผ้าม่านและตัวที่7ซ่อนในนาฬิกาหมาป่าหาได้ครบ6ตัวแต่มันจำไม่ได้ว่าลูกแพะมีกี่ตัวมันจึงนึกว่าครบแล้วและเดินออกจากบ้านไปไม่นานนักแม่แพะก็กลับมาและเห็นลูกมันเพียงแค่ตัวเดียวจึงพาลูกแพะตัวที่7ออกไปหาหมาป่าด้านนอกแม่แพะเห็นว่าท้องหมาป่าขยับอยู่แม่แพะก็เลยสั่งลูกแพะ
ตัวที่ 7 ว่า ไปเอากรรไกรเข็มและได้ายมาให้หน่อย ลูกแพะจึงกลับไปบ้าน และเอากรรไกรเข็มและได้ายมาให้แม่แพะ แม่แพะจึงตัดท้องหมาป่าอย่างเบา และลูกแพะตัวที่ 1ก็โผล่ออกมาตัวที่ 2ตัวที่ 3ตัวที่ 4ตัวที่ 5และตัวที่ 6โผล่มาจนครบ6ตัวและแม่แพะก็กำลังจะเย็บท้องหมาป่าแต่ลูกแพะตัวที่ 1พูดว่าไปเอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆมาใส่ท้องหมาป่าให้เต็มโคนมันจะได้มีลูก10 ตัวลูกแพะทุกตัวรวมกับแม่แพะจึงไปหยิบก้อนหินที่ลำธารก้อนใหญ่ๆมาและใส่ไว้ที่ท้องหมาป่าพอทำเสร็จแล้วแม่แพะก็เย็บท้องหมาป่าอย่างเบาและไปซ่อนเมื่อหมาป่าตื่นขึ้นมามันกระหายน้ำมากมันเดินไปที่ลำธารด้วยความหนักของก้อนหินมันจึงจมลงไปในแม่น้ำลูกแพะทั้ง 7กับแม่แพะออกมาแล้วพูดว่าหมาป่าตายแล้วหมาป่าตายแล้วและนี่ก็คือจุดจบของหมาป่าขี้ตะกละนั่นเองนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงเชื่อคำสั่งของพ่อและแม่ขอบคุณครับ